สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมาแกะกล่องลูฟี่เกียร์4จากค่าย F3 Studio นะคะคือจะบอกว่าหนักมากแล้วก็ใหญ่มากค่ะทุกคนเมื่อกี้เนี้ยเมย์ขนมาจากชั้น1ขึ้นมาชั้น2นะคะคือแบบเหนื่อยมากแล้วก็หอบแหกนะขนขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วนะคะทุกคนยังจะต้องมาแบบดึงโฟมออกจากกล่องนะดึงยากมากอ่ะคือของข้างในมันคงจะหนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องใช้แรงดึงค่อนข้างเยอะนะคะก็เหนื่อยพอสมควรนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็พักหายเหนื่อยเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนเลยนะคะกล่องก็ออกแบบออกมาสวยงามมากค่ะแล้วก็ใหญ่มากทุกคนคือวันที่เมย์ไปเอาของอ่ะเมย์เอารถเก๋งไปรับ ก็คือแบบมันเกือบจะใส่รถเก๋งไม่ได้อ่ะคือเศร้ามากเกือบจะต้องแบบกลับบ้านไปเอารถอีกคันนึงมารับนะคะคือใหญ่มากทุกคนใครที่ซื้อเนี่ยจะต้องเอารถกระบะหรือว่าเอารถแบบพวกที่มีข้างหลังสามารถพับเบาะได้อะไรเงี้ยนะคะไปรับถึงจะใส่ได้เนาะก็ตัวของกล่องนี่นะคะก็จะมีรูปโมเดลนะคะนี่ซึ่งโมเดลตัวนี้มันก็จะมีท่าโพสคือมี2ตัวก็คือมีลูฟี่ที่เป็นตัวธรรมดากับลูฟี่ที่เป็นเกียร์4นะคะก็ภาพตรงนี้เขาทำเป็นภาพแบบสีเทาๆแล้วก็เน้นรายละเอียดของเนี่ยฮาคินะคะแล้วก็ของป้ายโอ้โหเท่พอสมควรเลยนะแล้วก็ตรงกล่องนี้ก็เขียนว่าเกียร์4ลูฟี่แล้วก็น่าจะเป็นตัวโค้ดสินค้าของเขานะคะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็สวยกว่าด้านเมื่อกี้ ก็คือจะเป็นรูปโมเดลแบบขยายขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็มีรูปแบบย่อยก็คือมีลูฟี่ตัวหนึ่งแล้วก็ลูฟี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีรูปหมัดใหญ่นะคะโอ้สวยงามมากเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะอันแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นหมัดเกียร์4นะคะทุกคนโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะเห็นเขาบอกว่าไอ้ตรงหมัดเนี่ยมันจะเป็นไฟเบอร์นะคะไม่ใช่เรซินก็น้ำหนักก็จะไม่หนักมากเท่าฐานนะคะโอเคนะเพราะว่ามันอยู่ข้างบนไงมันอาจจะต้องแบบทำให้เบานิดนึงไม่งั้นฐานมันก็จะรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนาะการลงสีของเขาก็สวยงามดีนะคะออกแนวอนิเมะนะคะทุกคนแล้วก็เป็นสีฮาคิที่แบบออกแนวเมทัลลิกนะคะเท่ดีคือบนโต๊ะเนี่ยนะคะไม่มีที่วางสำหรับหมัดเกียร์4ค่ะทุกคนโต๊ะเต็มนะเดี๋ยววางไว้ข้างล่าง ต่อไปโอ้โหเป็นตัวของลูฟี่เกียร์4นะคะนี่โอ้โหคือชอบที่เขาทำแบบว่าลายแผลเป็นที่ข้างหน้าอกนะคะดูแบบว่าไม่ค่อยน่ากลัวมากนะทุกคนดูแบบโอเคอยู่แล้วก็หน้าดูดิหน้าดูแบบเป็นอะไรที่เกียร์4จริงๆนะทุกคนแล้วก็มีรอยฮาคิต่างๆตามตัวนะคะสีผิวของเขาก็สวยงามดีนะคะนี่แล้วก็ซิกแพคแน่นมากแล้วก็ส่วนของกางเกงนี่เป็นลายแบบว่าลายผ้านะคะสมจริงพอสมควรนี่การไล่สีของกางเกงก็มีความแบบเป็นลายกางเกงยีนเล็กๆนะแล้วก็ผมของลูฟี่ก็สยายแบบว่าเป็นเส้นเงางามเลยทีเดียว นะคะไอตัวของลูฟี่อันเนี้ยหนักกว่าไอหมัดฮาคิเมื่อกี้นะคะก็เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าไอหมัดเมื่อกี้น่าจะเป็นไฟเบอร์นะคะทุกคนก็เลยเบากว่าชิ้นต่อไปนะคะเป็นแขนอีกข้างหนึ่งค่ะนี่ก็จะเป็นแบบว่าท่าทิ่มลงไปกับพื้นนะคะนี่ตอนแรกเมย์ก็คิดว่าหมัดอ่ะมันจมลงไปในดินก็ไม่ใช่เนาะนี่หมัดยังอยู่นะทุกคนก็คือหมัดแค่แบบทิ่มลงไปที่พื้นเฉยๆประมาณนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ควันต่างๆติดอยู่ด้วยนะคะต่อไปเป็นเสื้อโหคือเมย์ชอบเสื้อตัวนี้มากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเสื้อลายดอกที่มันแปลกตาดีอ่ะมันใส่แล้วมันรู้สึกเหมือนมันมีอะไรอ่ะทุกคือไม่ชอบโมเดลที่เป็นตัวนี้นะแต่ว่าเขาไม่ค่อยทำออกมานะคะพวกงาน PVC งานลิขสิทธิ์ค่ายต่างๆนะเขาจะไม่ค่อยทำโมเดลชุดนี้ออกมาไม่ค่อยเห็นเลยแต่ว่าเนี้ยถูกใจมากนี่เป็นเสื้อของตัวเกียร์4นะเนี้ยคือเสื้อมันเหมือนฉีกออกไป เพราะว่าลูฟี่เนี่ยขยายแขนใช่ไหมแล้วก็แขนเสื้อก็หายไปประมาณนี้ ลายเสื้อก็สวยงามนะคะแล้วก็ต่อไปเป็นหมวกคาดว่าอันนี้น่าจะเป็นหมวกของลูฟี่เกียร์4นะคะตัวเนี้ยตัวใหญ่เพราะว่าเชือกของหมวกเนี่ยจะยาวกว่าหมวกอันเล็กนิดนึงนี่หมวกจะจิ๋วนะคะเพราะว่าหมวกไม่ได้ขยายตามตัว หมวกเท่าเดิมนะคะทุกคนแต่ตัวลูฟี่ขยายขึ้นหมวกก็เลยเล็กนิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนหนึ่งนะคะของตัวผ้าคาดเอวของลูฟี่ตัวเกียร์4นะคะอันนี้ต่อไปเรามาดูเป็นลูฟี่ตัวธรรมดานะคะนี่มันก็สมจริงพอสมควรนะคะทุกคนเพราะว่าพอลูฟี่ตัวธรรมดาปุ๊บใช่ปะกางเกงมันก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมเหมือนลูฟี่ใส่กางเกงโค้งๆไงพอเป็นลูฟี่เกียร์4ที่ขยายตัวแบบกางเกงก็จะหดเล็กลงก็ใช้ได้เลยนะแล้วก็ใส่รองเท้าคีบนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวลูฟี่เนี่ยโหซิกแพคนี่แน่นมากๆแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูดิเป็นหน้าแบบตอนที่กำลังเป่าลมเข้าไปในแขนนะคะก็จะเป็นหน้าประมาณนี้แล้วก็เสื้อนี่
รายละเอียดของเสื้อคือเสื้อเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเลอะเทอะสกปรกอะเมย์ว่าเขาน่าจะตั้งใจทำมาเพราะว่าลูฟี่เนี่ยสู้สุดฤทธิ์สุดเดชนะคะก็อาจจะแบบต้องเปื้อนฝุ่นแล้วคลุกฝุ่นอะไรหน่อยๆก็เลยเขาทำออกมาสมจริงเหมือนกันนะเห็นปะแขนเสื้ออย่างเงี้ยก็มีแบบรอยเหมือนรอยขี้โคลนนะคะติดอยู่ที่ตามเสื้อต่างๆก็สวยงามดีนะคะนี่แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นแขนของลูฟี่นี่ค่ะอันนี้คือแขนด้านหนึ่งที่ลูฟี่จะเป่าลมเข้าไปแล้วก็มืออีกด้านหนึ่งนะคะลูฟี่ก็จะถือแบบว่าเป็นผ้าคลุมของชุดที่ลูฟี่ปลอมตัวเป็นลูซี่นะคะอันนี้ต่อไปนี่ค่ะนี่จะเป็นผ้าคลุมชุดลูซี่นะคะรายละเอียดของเขาเนี่ยทำออกมาแบบบางๆนะคะแล้วก็เป็นลายผ้านะคะนี่มีความไล่เงาของผ้าคลุมนะคะแล้วก็ทุกตรงเนี่ยจะมีแบบขี้โคลนนะคะทุกคนติดอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างละเอียดมากเลยนะมีขี้โคลนแปะติดอยู่ตรงขอบของผ้านะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมวกลูซี่นะคะเป็นหมวกที่ลูฟี่เอามาใช้ปลอมตัวตอนที่ไปแข่งในโคลอสเซียมนะคะแล้วก็ปลอมตัวเป็นชื่อว่าลูซี่นะคะนี่หมวกเทมกันแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นผ้าคาดเอวของตัวลูฟี่ธรรมดานะคะอันนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นหมวกฟางค่ะของลูฟี่ตัวธรรมดานี่เชือกหมวกฟางก็จะเล็กหน่อยนึงแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกควันนะคะนี่น่าจะเป็นควันของหมัดเกียร์4นะคะก็จะมีเอฟเฟกต์ควันต่างๆก็รายละเอียดการไล่สีของหมอกควันเนี่ยก็สวยงามประมาณนึงเลยนะคะนี่ควันก็จะมีประมาณ3ชิ้นเล็กแล้วก็มีชิ้นใหญ่ก็คืออันนี้เลยนี่ท่าทางจะประกอบยากที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นควันที่เป็นเอฟเฟกต์ที่ใหญ่สุดแล้วนะคะนี่แล้วก็มีเพลทนะคะที่เขียนว่า F3 Studio นะคะแล้วก็เขียนว่า Monkey D. Luffy Gear 4นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยรันนัมเบอร์เป็นตัวที่90นะคะผลิตออกมาทั้งหมด163ตัวในประเทศไทยนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นตาสัญลักษณ์โจรสลัดหมวกฟางนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่มีที่ตั้งนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบแผ่นธรรมดาแค่นี้ก็ชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะใหญ่แล้วก็หนักที่สุดเลยก็คือเป็นฐานของเจ้า Luffy Gear 4ตัวนี้นะคะนี่ฐานทำออกมาค่อนข้างสวยงามมากเลยนะคะมันจะเป็นฉากตอนที่อยู่ที่เดสโรซ่านะคะที่ลูฟี่เนี่ยสู้กับโดฟามิงโกนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์ของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่นะคะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ที่ข้างล่างนะคะที่เห็นว่าเป็นตัวหนังสืออะไรตอนแรกนี่ก็สงสัยอยู่นานมากเลยนะว่าเขาทำตัว F ตัวอะไรไว้ข้างล่างก็งงๆอยู่ว่ามันเขียนว่าอะไรวะคือไปค้นหาไปสืบค้นมาเรียบร้อยนะคะคือเขาเขียนว่า Flower Hill นะคะคือมันเป็นสถานที่ที่ลูฟี่เนี่ยต่อสู้กับโดฟามิงโกนะคะซึ่งตอนนี้มันถล่มลงไปแล้วไงมันก็เลยกลายเป็นตัวหนังสือที่ขาดหายๆแล้วก็เป็นหินละเกะละกะนะคะประมาณนี้ส่วนตรงตัวฐานเขาเนี่ยก็ทำออกมาสวยดีนะเพราะว่าเห็นว่าลูฟี่เกียร์4แบบตัวหนังสือมันออกแนวแบบว่าน่ารักดีอะแล้วก็มีลายไฟนะคะนี่ส่วนควันตรงนี้ก็จะเป็นควันแบบเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะคะอยู่ด้านหลังของฉากนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะคะI can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight.ตอนนี้นะคะเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเมย์ว่าตัวนี้เนี่ยถูกใจมากๆเลยนะคะไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อมาเพราะว่าเมย์ชอบท่าโพสของโมเดลตัวนี้มากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นตอนที่อยู่ในเดสโรซ่าด้วยแหละเมย์ชอบชุดที่เป็นชุดทานตะวันแล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยมีความเป็นการ์ตูนอยู่นะคะรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบดูสมจริงจนน่ากลัวนะคะส่วนการประกอบเนี่ยก็
มีความยากอยู่พอสมควรนะคะในเรื่องของไอ้หมวกตัวนี้แหละเชือกของหมวกที่เขาทำมาเนี่ยคือเขาทำมาค่อนข้างที่จะสั้นนะคะไม่สามารถที่จะยัดเข้าไปในหัวของลูฟี่ได้ เราก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าที่เชือกของมันเพราะว่าเชือกเนี่ยเขาคล้ายๆทำออกมาเป็นยางนะคะพอโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยก็จะขยายตัวแล้วก็สามารถยัดเข้าไปที่หัวได้นี่แล้วก็ในส่วนของควันด้วยนะคะควันอันที่ใหญ่ที่สุดอันนี้มันใส่ยากพอสมควรแล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่เข้าล็อกนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะต้องติดอยู่อย่างนี้กลายเป็นว่ามันก็หล่นลงมาแบบนี้เนาะก็มีติดอยู่ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของฐานด้วยฐานเนี่ยเป็น flower hill จริงๆมันก็เป็นฉากตรงกับในการ์ตูนเลยนะเป็นฉากที่ flower hill เนี่ยพังทลายลงไปนะคะแล้วก็เป็นสีเทาแบบนี้แหละแต่ว่าในรูปโปรโมทอะเมย์คิดว่ามันเหมือนจะสวยกว่านี้เพราะว่าเขามีความแบบว่าลงสีดำไล่สีเข้าไปด้วยแต่อันนี้คือเป็นสีเทาๆแบบทึบไปเลยไม่มีการไล่สีเลยนะคะก็ขอติตรงฐานนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของควันเนี่ยนะคะเมย์คิดว่าเขาน่าจะทำออกมาเป็นพาร์ทแบบใสๆนิดนึงนะคะมันน่าจะสวยขึ้นกว่านี้แล้วก็รายละเอียดการลงสีในบางจุดอะเขายังลงสีได้แบบไม่ค่อยจะเนียบมากนะคะอย่างเช่นตัวโลโก้ของ Donkey Hote Family ตรงนี้ค่ะคือมีความเลอะของสีแดงอยู่เล็กๆนะคะก็เลยคิดว่าแบบเขาลงสีไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าในส่วนของตัวลูฟี่2ตัวเนี้ยลงสีโอเคเลยแต่ว่าไอพาร์ทของพวกฐานพวกอะไรอย่างเงี้ยการลงสียังไม่ค่อยเนียบมากนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังของลูฟี่เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่ภาพโปรโมทออกมาคือเขาติกันว่าแบบเท้าลูฟี่ไม่เป็นฮาคิตอนนี้เขาก็แก้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นฮาคิมีความเมทัลลิกสวยงามใช้ได้เลยแล้วก็ผิวของลูฟี่เนี่ยผิวสีสวยนะคะแล้วก็การไล่สีของพวกกล้ามเนื้อเนี่ยโอเคเลยนะคะไม่ได้แบบน่ากลัวนะคะแล้วก็ที่ชอบเลยเนี่ยชอบตรงฐานของเขานะเขาทำแบบว่าลูฟี่เกียร์4เขาใช้ตัวหนังสือค่อนข้างมีความเป็นการ์ตูนนะคะก็ถูกใจค่ะสวยงามนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคอมเมนต์ถามว่าตัวนี้เนี่ยน่าเก็บไหมสำหรับเมย์แล้วเนี่ยเป็นลูฟี่ตัวที่สวยที่สุดในงานปั้นที่ออกมาทั้งหมดในตอนนี้แล้วนะคะคือเมย์ชอบตรงที่แบบมันมี2ตัวไงมีลูฟี่ที่ร่างธรรมดาแล้วก็มีลูฟี่ที่แบบเฮ้ยเกียร์4คือร่างที่โหดที่สุดในตอนนี้นะคะเพราะว่าในการ์ตูนอนิเมะเนี่ยร่างสเนกแมนก็ยังไม่ได้ออกมานะคะอันนี้คือค่ายเขาทำออกมาก่อนคือเกียร์4นี่คือร่างโหดที่สุดแล้วก็สำหรับงานของค่าย F3 นะคะตอนนี้ก็มีเปิด Pre Order มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือโซโลนะคะก็เลยคิดว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีกลุ่มหมวกฟางออกมาแบบครบเลยก็เป็นได้นะคะก็สำหรับใครที่เป็นสาวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยงานเรซินตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะที่แบบโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนในครั้งถัดไปด้วยนะคะบ๊ายบาย Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.